ทียม3ใส่1แล้วก็ราดหน้า3เ
เ
พี่เขาหน้าสามเนาะ ขอละหน้า2เก็บ50ผัดไทยเจ้านึงอะไรบ้างคะ
โอเคค่ะ หมูกระเทียมไข่ดาวสามใส่ไข่ห่อเดียวพอพี่หมูกระเทียมสามไข่แล้วก็ราดหน้าสาม